วาดเว็บตูนไปแล้ว200กว่าตอนรวมทั้งหมดก็หมื่นกว่าภาพเว็บตูนหนึ่งเรื่องที่กว่าจะวาดจนจบได้ใช้เวลาหลายปีอยู่นะคิดไปแล้วก็เยอะเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะดับเบิลบีเองค่ะเป็นนักวาดการ์ตูนค่ะวาดไปได้ยังไงเป็นหมื่นภาพคือมันวาดเป็นอาชีพนะคะก็เลยต้องถามจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า200กว่าตอนที่วาดไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างเกิดให้ฟังก่อนนะคะเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่รู้จักเว็บตูนก็คือการ์ตูนที่อ่านแนวตั้งนี่แหละค่ะรองรับการอ่านบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้ดีที่สุดสมัยก่อนเราจะเห็นการ์ตูนที่เป็นเล่มๆอย่างนี้เนาะแต่ด้วยความที่โทรศัพท์มือถือมันมีบทบาทแล้วก็เทคโนโลยีในโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะคอนเทนต์ที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือมันก็เลยเพิ่มมากขึ้นการ์ตูนมันก็ถูกอะแดปมาอยู่บนออนไลน์มากขึ้นมันก็เลยมีการอ่านประเภทแนวตั้งเนี่ยค่ะรองรับการใช้งานที่คนส่วนมากใช้กับโทรศัพท์มือถือเนาะแล้วที่บอกว่าวาดไป200กว่าตอนจริงเหรอแล้วที่วาดไปมีอะไรบ้างผลงานแรกของบีเลยนะคะก็คือเรื่องมีรักต้องประกาศค่ะเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่96ตอนวาดอยู่3ปีฟังไม่ผิดนะคะวาด3ปีจริงๆคือถ้านับตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะออนแอร์ด้วยอาจจะมีช่วงที่ทำมาก่อนหน้านั้นอีกก็อาจจะประมาณ4ปีได้ที่วาดจนจบส่วนเรื่องที่2ที่บีวาดก็คือเรื่อง7จอมมารนะคะเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกที่บอกบก.ว่าชื่อเรื่องนี้ไปบก.เกือบนึกว่ามันคือการ์ตูนกำลังภายในแต่จริงๆไม่ใช่นะคะมันเป็นการ์ตูนแฟนตาซีเรื่องนี้ที่ทำก็ปาเข้าไปอยู่80ตอนทำอยู่ประมาณ 2-3 ปีได้นะคะฟังเลยเยอะไหมเว็บตูนหนึ่งเรื่องที่กว่าจะวาดจนจบได้ใช้เวลาหลายปีอยู่นะแล้วบีก็ยังไม่เข็ดนะคะบียังไปวาดเรื่องที่3อีกเรื่องที่3นะคะก็ชื่อเรื่องว่าคุณวัฒนาเชิญรับยาช่อง 1เรื่องนี้มีทั้งหมด40ตอนนะคะเดิมทีเรื่องนี้อยู่ที่ในกาเกานะคะแต่ว่าก็อย่างที่รู้กันว่ากาเกาเนี่ยปิดตัวลงไปแล้วนะคะบีก็เลยย้ายเรื่องลงมาที่ลิดอะไรแทนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ไปตามหาอ่านเลยนะส่วน2เรื่องแรกเรื่องมีรับต้องประกาศกับ7จอมมารเนี่ยอยู่ในไลน์เว็บตูนค่ะแล้วถ้าหากถามว่าไอ้200ตอนที่วาดมาเนี่ยมันถึง10,000ภาพจริงไหมอยากจะบอกเลยว่าจริงเพราะถ้าตีไปคร่าวๆนะคะเว็บตูน1ตอนเนี่ยมันจะมีประมาณ60ช่องเนาะซึ่งถ้าเว็บตูนเรื่องที่บีวาดทั้งหมดเนี่ยมันมี96ตอนบวก80บวก40เนี่ยมันจะได้ทั้งหมด216ตอนแล้วคูณ60ตรงๆเนี่ยก็ตก 12,960 ภาพทุกคนนี่เราทำอะไรลงไปนี่เราวาดไป10,000ภาพจริงๆเหรอเนี่ยคือพอมานั่งนับตอนนี้ดูมันก็เยอะกว่าที่คิดเหมือนกันนะคือไม่เคยตั้งใจว่าแบบชีวิตนี้จะสามารถวาดอะไรเป็นหมื่นภาพได้ซีรีส์รวมเวลาที่ใช้ทั้งหมดในการวาดนะคะคือประมาณ5-6 ปีได้บีไม่แน่ใจคือมันจะมีช่วงที่บีเว้นว่างไปด้วยหยุดงานการวาดไปเลยเป็นแก๊ปไปก็สักประมาณ4ปีเศษ5ปีเพราะว่าบีเริ่มทำงานเว็บตูนครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี2014นะคะก็แบบ10 กว่าปีแล้วที่ทำงานเกี่ยวกับเว็บตูนแล้วก็แบบวาดเป็น10,000ภาพแล้ว200ตอนก็เยอะจริงช็อกตัวเองเหมือนกันพอมานั่งนับแล้วก็แบบทำไปเยอะนะโชคดีที่ว่าบีได้ทำในสิ่งที่ชอบเนาะบีก็เลยทำสิ่งนี้ได้นานคือถ้าสมมติว่าใครต้องทำงานที่ตัวเองไม่ได้ชอบเป็นเวลานานเป็น10 ปีอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วก็ทรมานอยู่เหมือนกันนะคะแล้วบีมาเป็นนักวาดเว็บตูนได้ยังไงจริงๆการวาดการ์ตูนเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกของบีอยู่แล้วตอนที่บีเริ่มทำงานครั้งแรกนะคะก็ทำงานเป็นคนเขียนบทการ์ตูนแล้วก็วาดสตอรี่บอร์ดแล้วนี่ก็คือผลงานของบีเองนะคะที่เป็นคนเขียนเรื่องพวกนี้มีใครรู้จักบ้างไหมคะถ้ามีก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าผู้อ่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วในช่วงแรกเนี่ยบีจะเป็นแค่คนเขียนเรื่องอย่างเดียวนะคะแล้วก็วาดสตอรี่บอร์ดเพราะถ้าหากว่าให้เป็นคนตัดเส้นด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยคือแบบจะทำไม่ทันนะคะไม่งั้นบีจะทำงานได้แค่ปีละเล่ม2เล่มเต็มที่ซึ่งในเวลาการทำงานจริงมันไม่ได้มีเวลาให้มากขนาดระบบการทำงานมันก็เลยจะเป็นมีบก.มีบีที่เป็นคนเขียนเรื่องแล้วก็วาดสตอรี่บอร์ดมีคนตัดเส้นมีคนลงสีมีคนกราฟิกที่จะทำเกี่ยวกับปกบ้างอะไรบ้างก็เลยจะออกมาเป็นหนังสือการ์ตูน1เล่มนะคะกระบวนการทั้งหมดก็จะทำงานกันเป็นทีมนะคะแต่ว่าก็จะเป็นฟรีแลนซ์ทำงานกันอยู่บ้านเป็นส่วนมากตอนนั้นเนี่ยที่ทำเรื่องไปทั้งหมดคือมันจะเป็นซีรีส์แหละแต่ว่าออกมาทั้งหมดนี่ประมาณ20เล่มได้ใครอยากให้เล่าวิธีการคิดของแต่ละซีรีส์ก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ความรู้กันหลังจากที่วาดสตอรี่บอร์ดมานานแล้วก็บังเอิญค่ะว่าตอนนั้นมันมีการประกวดวาดเว็บตูนอยู่ซึ่งตอนนั้นมันเป็นของไลน์เว็บตูนนะคะเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะยังไม่ใช่ภาษาไทยนะมันก็ท้าทายตัวเองมากนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยไลน์เว็บตูนในไทยยังไม่มีนะคะหรืออาจจะมีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักอะไรมากแล้วตอนที่บีเห็นการประกวดของเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยบีก็แบบตอนนั้นร้อนวิชาด้วยคือไปได้โปรแกรมใหม่มาเราก็กำลังสนุกแหละกับการได้ลงสีแล้วก็ได้ใช้โปรแกรมใหม่ซึ่งตัวนั้นก็คือคลิปสตูดิโอนะคะแล้วก็เลยเอาการ์ตูนมังงะสีของเราไปแปลงเป็นเว็บตูนซึ่งทีแรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเว็บตูนคืออะไรแต่ก็ไปศึกษาดูจาก
งานของนักวาดเกาหลีอะไรต่างๆที่เขามีอยู่แล้วว่ามันคือการ์ตูนที่อ่านเป็นทรงแนวตั้งนะคะมันจะไม่เหมือนกับที่เป็นเล่มแบบที่เราคุ้นเคยกันจากที่อ่านจากซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยแค่อ่านจากบนลงล่างนะคะแต่ว่ามันก็จะมีจุดที่แตกต่างกันบ้างบางอย่างก็จะใช้วิธีการเล่าที่ไม่เหมือนกันแต่บางอย่างก็จะใช้วิธีการเล่าสตอรี่ที่เหมือนกันนี่แหละค่ะแต่ว่าการจัดโพสิชันต่างๆมันจะค่อนข้างแตกต่างใครอยากให้อธิบายเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคือไอการงมหาวิธีในการเล่าเนี่ยมันไม่ได้ยากนะคะแต่สิ่งที่ยากอ่ะคือมันต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดคือพอถึงตรงนี้นี่คือตายเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆไม่ใช่คนที่เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากนะคะเราก็น่าจะเหมือนกันนะตรงที่เราน่าจะเก่งกันด้านการอ่านมากกว่าแต่ว่าถ้าให้ต้องมาแปลการ์ตูนตัวเองอ่ะเป็นภาษาอังกฤษด้วยมันคนละศาสตร์กันเลยอ่ะยากมากอ่ะคือตอนประกวดนั้นน่ะเราทำอยู่3 ตอนเนาะเราก็แบบแปลแบบงูปลาไปอ่ะ มันมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าโอเคอ่ะอย่าอ่านงานของยูไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่าโอเคงานยูสวยมากน่ารักแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะแล้วก็ได้รับกำลังใจดีๆกลับไปเยอะมากนะคะณตอนนั้นก็ไม่ได้รางวัลอะไรไปนะคะก็ไม่แปลกแต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะมันก็มีการประกวดของไลฟ์เว็บตูนไทยนี่แหละค่ะซึ่งตอนนั้นเป็นการประกวดอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนี้ไม่แน่ใจจำเวลาไม่ค่อยได้นะคะแต่ว่าที่รู้อย่างเดียวก็คือแบบเหนื่อยมากอะคือทำรายสัปดาห์แต่ทำคนเดียวคือจำได้ว่าวันสุดท้ายอะที่เขาจะปิดรับภายในวันนั้นนะคะบียังอัพตอนล่าสุดอยู่เลยรู้สึกจะตอน13แล้วบีก็ใครขึ้นไปแล้วก็นั่งตรวจพิสูจน์อักษรไปเห็นจุดที่ผิดก็ต้องมานั่งแก้วาดใหม่แล้วก็ต้องทำให้ทันภายในวันนั้นมือก็กำไทลินอนไปต้องกิน2 เม็ดเดียวไม่อยู่นะคะต้องกิน2 เม็ดจบงานเสร็จปึ้งนอนไม่ทำอะไรอีกเลยเหนื่อยมากแล้วใช่ไหมว่าวันนั้นน่ะมันมีนักวาดท่านอื่นๆเนี่ยที่เข้าร่วมประกวดพร้อมกันนะคะก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันประมาณว่าเสร็จแล้วโว้ยรอดแล้วโว้ยคือทุกคนเหมือนปลดปล่อยอ่ะจริงๆเราเหมือนกันแข่งกันมานะแต่วันนั้นวันสุดท้ายอ่ะมันเป็นวันที่แบบทุกคนฉันเป็นอิสระแล้วทุกคนมาให้กำลังใจกันนักวาดแต่ละคนตอนนั้นก็กลายมาเป็นเพื่อนกันนะตอนนี้นะคะเพราะว่าการประกวดตอนนั้นมันอยู่กันเป็น2 เดือน3 เดือนน่ะแต่ละคนก็จะชอบเข้าไปดูงานของแต่ละคนแหละว่าแบบคนอื่นเขาคอมเมนต์งานของคนนี้ว่ายังไงบ้างนะและเรื่องของฉันเรตติ้งอะไรเป็นยังไงบ้างนะแล้วพอจบสุดท้ายเนี่ยถ้าใครตามบีมาก็จะรู้ว่าแบบบีไม่ได้รางวัลเลยนะตอนนั้นเนาะแต่ว่าเพื่อนๆน่ะที่ตอนนั้นประกวดกันน่ะทุกวันนี้ก็คือกลายเป็นเพื่อนในชีวิตจริงนะเชิญสิ่งที่เหมือนกันมาเราเคยร่วมชะตากรรมคล้ายๆกันมาเพราะว่าเป็นการประกวดเว็บตูนครั้งแรกอะที่ซึ่งเหมือนใหม่มากในประเทศไทยแล้วก็คนประกวดก็ส่วนมากก็จะโซโล่ทำคนเดียวกันทั้งหมดเหมือนแบบทุกคนบุกเบิกมาด้วยกันอะแต่ละคนเหมือนเพื่อนตายมากเลยอะซึ่งเอาจริงๆอะตอนนั้นที่ไม่ได้รางวัลหรืออะไรเนี่ยวิก็ไม่ค่อยได้แปลกใจเท่าไหร่นะก็รู้ตัวว่าบทของตัวเองไม่ดีคือเดิมทีเนี่ยเราอะเอาเรื่องนี้อะแดปมาจากมังงะสีไม่พอเดิมทีเราไม่ได้ตั้งเรื่องยาวไว้ด้วยเรากะว่าเป็นเรื่องสั้นเราก็ดันทุลังอะในการเอาเรื่องมาอะแดปเพื่อที่จะส่งประกวดซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยถ้ากลั้นใจมากพอที่จะเทงานชิ้นนี้แล้วคิดงานใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์สำหรับความเป็นเว็บตูนน่ะมันก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ถึงอย่างนั้นน่ะก็ยังมีนักอ่านที่เขายังอยากอ่านต่ออยู่ดีก็เลยเอางานลงใน Facebook เพิ่มนะคะก็ปรากฏว่าก็ได้รับการติดต่อจาก PD หรือว่าบก.เนี่ยค่ะว่าแบบลงงานต่อเหรอถ้ายังไงขอเรื่องย่อของทั้งเรื่องได้ไหมมาพิจารณาเพิ่มได้ไหมก็เลยได้เป็นโอกาสในการให้เรื่องมีรักต้องประกาศนะคะได้ขึ้นไปสู่หน้าหลักก็เย่ได้เป็นนักวาดเว็บตูนแบบเต็มตัวแล้วนะคะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยบีก็วาดไปแล้วอย่างที่บอกคือ216 ตอนวาดเข้าไป10,000 กว่าภาพเจ้าฉันทำอะไรลงไปผ่านมาได้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานทุกคนนะคะบก.แล้วผู้ช่วยคนลงสีคนที่ช่วยตัวทานอะไรทุกอย่างนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำเว็บตูนเลยนะคะอันดับแรกเลยมันคือการวางแผนค่ะคือการจะทำงานเว็บตูนได้อะมันต้องมีการวางระบบที่ดีเพราะมันมีขั้นตอนแล้วก็ความซับซ้อนในหลายสเต็ปมากนะคะอย่างที่เราให้ฟังว่าถ้าเป็นมังงะเองมันก็จะมีทั้งบก.คนตัดเส้นคนลงสกินโทนทีมงานมีผู้ช่วยมีหลายๆอย่างนะคะเว็บตูนเองก็คล้ายๆกันคือมันจะมีสเต็ปที่วางเอาไว้การจะทำให้ทันในรายสัปดาห์ด้วยเนี่ยมันใช้ความมีวินัยด้วยนะถ้าเราไม่เตรียมพร้อมหรือวางแผนอะไรให้ดีเนี่ยมันทำไม่ทันหรือถ้าไม่อย่างนั้นคือแก้แล้วแก้อีกแก้จนไม่รู้จะจบจากสิ้นไงคะเพราะฉะนั้นการวางแผนก่อนการเริ่มงานเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากมันจะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดทรัพยากรอย่างอื่นอ่ะคนจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแรงแบบฟุ่มเฟือยค่ะ2นะคะความยืดหยุ่นคืองานเว็บตูนอ่ะมันไม่ได้มีบทตายตัวซะทีเดียวนะว่าซีนนี้หน้านี้เนี่ยมันจะต้องทำยังไงแบบไหนนะคะลองนึกภาพนะสมมติว่าถ้าเราต้องการประกอบคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีสเต็ปวิธีนะว่า
ฮ้ยคุณต้องใส่น็อตตรงนี้วางแผนวงจรตรงนั้นทำยังไงให้ไฟเข้านะคะมันต้องทำเป็นกระบวนการที่ถูกต้องอ่ะมันถึงจะเชื่อมต่อกันได้แล้วก็ทำให้เครื่องมันสามารถทำงานได้นะคะแต่ว่างานเว็บตูนจะใช้ความคิดเป็นหลักนะคะมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูงมากบางอย่างมันก็ต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็มันจะไม่ได้ใช้ความคิดอะไรที่มันตายตัวค่ะเช่นสมมติเป็นซีนโกรธเงี้ยไม่ใช่ว่าเราจะสาดสีแดงสาดเท็กเจอร์หนักๆอะไรอย่างนี้ไปตลอดทุกซีนทุกภาพก็ไม่ได้นะคะสมมติเป็นซีนเศร้าซีนอารมณ์ก็จะแบบให้มานั่งเทสีดำก็ไม่ได้มันไม่ได้มีแค่นั้นนะแล้วบางครั้งนะคะเราก็ต้องใช้ความกล้าที่จะแหวกแนวเช่นบางทีถ้าตอนนี้ตัวละครกำลังเศร้าอยู่อะเราใช้สีชมพูไม่เลยคือมันไม่ได้จบแค่คำว่าทฤษฎีต้องเป็นอย่างนั้นและต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นตลอดมันต้องใช้ความคิดที่บางทีก็ลึกมากกว่านั้นอีกทีนึงว่าเราอยากจะซ่อนอะไรให้กับคนที่ดูอยู่ซีนนี้ไม่เป็นอย่างนี้นะแต่ตัวละครจะเป็นอย่างนั้นหรือบางทีเราตั้งใจที่จะวาดมันออกมาและต้องซ่อนหินอะไรบางอย่างเพื่อสำหรับตอนต่อไปอีกมันจะไม่มีบทตายตัว 100% แล้วก็จะไม่มีความผิดถูก 100% แล้วความยืดหยุ่นนี่แหละมันจะทำให้แบบความคิดสร้างสรรค์มันเกิดจะไม่ได้มีกรอบของการวาดรูปตรงตัวซะทีเดียวนะคะซึ่งก็เป็นส่วนที่ทำให้ทำงานแล้วสนุกมากด้วย3นะคะคือการที่ต้องพัฒนาตัวเองตลอดค่ะยิ่งเทคนิคการวาดยิ่งพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าแบบซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์อะไรที่มันมีการอัปเดตบีก็จะพยายามอัปเดตตัวเองให้ทันกับเครื่องมือเครื่องใช้ที่เขามีให้นะคะ1มันช่วยทุ่นแรงด้วย2ถ้ามันทำให้ระบบการทำงานในทีมมันเร็วขึ้นก็ต้องเรียนรู้ไว้นะคะ อย่าลืมว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวบางทีก็ต้องมานั่งพิจารณาเหมือนกันว่าไอ้ที่ถ้าจะจ่ายไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มกับสิ่งที่ได้ขึ้นมาไหมหรือว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าลองเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของมันจะทำให้งานดีขึ้นเยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งสกิลของการวาดรูปเองสกิลของซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้วาดอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนมองเรื่องการแบบพัฒนาตัวเองเอาไว้เป็นเรื่องพื้นฐานปกติทั่วไปนะคะ4นะคะคือการทำงานแบบเป็นทีมเป็นสิ่งที่หาได้ยากในการทำงานแบบคนไทยนะคะคือเราไม่ค่อยได้รับการฝึกที่ให้ทำงานร่วมกันเป็นนะคะการทำคนเดียวหรืออะไรต่างๆมันประสบความสำเร็จยากกว่าการทำงานเป็นทีมนะคะคือเรามีเพื่อนทำด้วยโอกาสที่มันจะไปด้วยกันแล้วรอดมันมีมากกว่านะคะแล้วบางอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยคนที่เป็น colorist หรือว่านักลงสีของเราบางทีเขาเก่งกว่าเราอีกนะคะถึงแม้เราจะเป็นคนที่ออกแบบคาแรคเตอร์เริ่มต้นนะคะแต่ว่าบางทีเราก็ต้องฟังเขานะเพราะว่าเขาก็อยู่กับงานมามากกว่าเราในเรื่องของการลงสีอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีเทคนิคที่ดีกว่าเราเพื่ออย่าไปยึดติดนะคะว่าฉันออกแบบคาแรคเตอร์ตัวนี้มาเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ของฉันเท่านั้นห้ามเปลี่ยนห้ามอะไรถ้าเรารับฟังความคิดเห็นจากคนในทีมของเราด้วยเนี่ยคนที่อยู่ในมุมมองของกันไม่ได้เป็นคนคิดเรื่องหรือว่าคนที่ต้องมารับผิดชอบหรือคุยงานอะไรกับบก.แล้วเรารู้ในเรื่องต่อไปที่กำลังจะเผชิญเขาที่อยู่วงนอกหน่อยเนี่ยเห็นอะไรแล้วแบบเราก็อาจจะได้คำแนะนำดีๆจากเขาด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อนร่วมทีมเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะอาชีพนักวาดนะคะถ้าบอกว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะตุยด้วยงานเนี่ยก็อาจจะระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเราจะตุยเร็วกว่าถ้าหากว่าเรามีอีโก้ที่มากเกินไปถ้ายึดเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลไม่รับฟังความคิดเห็นไม่อะไรเลยเราก็จะสูญพันธุ์ไปเหมือนไดโนเสาร์นะคะคือบีอยู่ในวงการวาดเว็บตูนประมาณ10 ปีแล้วเนาะก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังต้องมีอะไรที่ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันที่แรกก็ไม่เคยคิดนะคะว่าจะมาทับ YouTube หรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ถือว่าได้เป็นอีกช่องทางนึงกันในการได้ออกมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้พูดคุยกับนักวาดท่านอื่นๆนะคะปกติเนี่ยคืออยู่ในถ้ำของตัวเองแล้วก็ทำงานอย่างเดียวแทบไม่ได้พบเจอใครเลยใครที่เป็นนักวาดอยู่นะคะก็อยากจะให้กำลังใจเหมือนกันในการแบบว่าสู้ๆอย่าเพิ่งยอมแพ้นะมีอะไรเราก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาช่วยเหลือกันในวงการวาดรูปนะคะอย่างที่เห็นว่าก่อนหน้านี้บีก็จะมีคลิปแล้วก็ทำช็อตอะไรสั้นๆออกมามากมายนะคะก็เป็นเคล็ดลับที่เอามาบอกกล่าวกับเพื่อนๆนักวาดด้วยกันแล้วก็ตลอดมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันจะมีนักวาดดังๆเกิดแล้วก็ดับคือเขาไม่รู้เขาหายไปไหนนะแต่ว่าก็เกิดคือแบบดังแล้วเขาก็หายไปคือมันก็น่าเสียดายมากที่แบบมันไม่ได้มีการต่อยอดหรือว่าเราไม่ได้เห็นผลงานของเขาแบบต่อเนื่องในระยะยาวค่ะมันน่าจะมาแค่แบบช่วงนึงแบบเฮ้ยมีนักวาดดังที่แบบโกอินเตอร์แล้วเว้ยในประเทศเราแต่แล้วไปไหนเราก็ไม่รู้เป็นชั้นที่ไม่ได้ติดตามวงการเองหรือว่าเป็นเขาที่หายไปวะได้มีโอกาสในการทำ YouTube ช่องนี้ขึ้นมามีอะไรก็อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกับทุกๆคนเหมือนกันนะคะมาแล้วถ้าไม่รู้ว่าจะไปไหนก็แบบมานั่งคุยกันตรงนี้ก็ได้วะเพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตนะคะมีใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสอนก็บอกกันได้นะคะมีความรู้อะไรก็จะเอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนเหมือนกันส่วนถ้าใครมีอะไรดีๆก็มาบอกกันบ้างนะก็อยากได้รู้เทคนิคดีๆของคนอื่นเขาเหมือนกันเราก็อยากทำงานแบบสบายๆถ้ามันมีอะไรที่ทำแล้วงานเร็วขึ้นก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะช่วยมาบอกด้วยเหมือนกันอยากรู้เรื่องวงในหรือเรื่องอะไรที่แบบเฮ้ยนักวาดควรรู้หรือว่าแกรู้เรื่องนี้ยังอะไรเงี้ย
ก็มาเล่าให้ฟังได้นะอยากรู้เหมือนกันส่วนถ้ารู้อะไรมาก็เดี๋ยวบอกได้ก็จะบอกเหมือนกันคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถือว่าเรามาแนะนำตัวให้รู้จักกันนะคะโอกาสหน้าถ้าคลิปหน้าคิดไอเดียอะไรได้ใหม่ๆก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเพิ่มนะคะใครมีความคิดเห็นอะไรก็ทิ้งท้ายไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาทำคลิปหน้าเพิ่มนะคะเจอกันใหม่บ๊ายบายวาดแบบตูนแม่งเหนื่อยมากจริงนะเหนื่อยในแง่ของแบบออฟฟิศซินโดรมอะคือสรุปช่องนี้นี่เปิดขึ้นมาเพราะว่าเหงาก็น่าจะใช่อยู่คือนับดูแล้วเนี่ยเพื่อนในวงการตั้งแต่ที่รู้จักมาเนี่ย10 กว่าคน หรือเปล่าหรือน้อยกว่านั้นคือถ้าเป็นวงในจริงๆไม่อาจจะไม่ถึง10 คนมั้งคือวาดการ์ตูนนี้เป็นอาชีพที่เพื่อนน้อยมากอะเหมือนไม่มีใครครบด้วย เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเพื่อนกับเราก็ฝากกด Subscribe พวกกดกระดิ่งกดอะไรอย่างงี้ด้วยนะคืออะไรก็ตามที่เขาให้ทำกันก็แบบก็ทำไปให้หน่อยรู้สึกว่าแบบอยู่ทำนานเกินควรกลับสู่สังคมบ้างต่อให้ไม่ได้เจอคนก็มีเป็นคลิปก็ยังดีโอกาสนะถ้าเจอกันตามถนนก็ทักกันได้นะว่าแบบพี่ใช่คนที่พี่ทำคลิป YouTube ปะก็จะบอกว่าใช่น้องรู้จักพี่หรอเรามาเมคเฟรนกันได้นะหนูอยู่เท่าไหร่ลูกได้อายุไม่นับไม่เกี่ยงให้รู้จักกันไว้ก่อนพอเพื่อนพี่น้อยมากที่แบบอยากกลับสู่สังคมแล้วอยู่ทำคนเดียวเลยนะกลับออกมาอีกทีฮะโลกเป็นยังไงไปแล้วหรอ